วัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้พี่ติ๋มจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะซึ่งเป็นเรื่องสาเหตุที่ว่าทำไมเด็กเล็กๆ12-13 ปีทำไมต้องฆ่าพ่อแม่ซึ่งที่ติ๋มเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะอะไรเพราะว่าพี่ติ๋มเห็นในข่าวที่เมืองไทยที่ว่าเด็กหญิงอายุ14 ปีให้แฟน16 ปีฆ่าพ่อแม่ตัวเองมันเลยทำให้พี่ติ๋มนึกได้กับเรื่องของเรื่องนี้ซึ่งเรื่องของนี้มีอยู่ว่ามีตอนบ่ายของวันหนึ่งตำรวจได้รับโทรศัพท์ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่23เดือน April 2006นะคะซึ่งตำรวจก็ได้รับโทรศัพท์ว่ามีคนถูกฆ่าตายซึ่งตำรวจเองก็ไม่รู้ว่าในบ้านหลังนั้นมีคนถูกฆ่าตายกี่คนซึ่งตำรวจเข้าไปดูศพแรกที่ตำรวจเห็นก็คือคนที่เป็นแม่โดนแทงประมาณ12ครั้งและศพต่อไปก็คือคุณพ่อและศพต่อไปตำรวจก็ขึ้นไปชั้นบนก็ไปเจอน้องชายซึ่งเด็กคนนี้อายุ8 ขวบก็โดนแทงฆ่าตายซึ่งก่อนอื่นเลยค่ะขอย้อนแป๊บหนึ่งครอบครัวนี้มีอยู่กันแค่4 คนก็มีพ่อแม่ลูกสาวอายุ12 ปีแล้วก็ลูกชายอายุ8 ปีซึ่งตำรวจก็ตกใจว่าลูกสาวอายุ12 ปีหายไปคงจะโดนคนร้ายจับตัวไปเพื่อไปเป็นตัวประกันซึ่งตำรวจเองก็คิดผิดค่ะมาเลยค่ะสาเหตุอะไรที่ทำให้เด็กอายุ12 ปีถึงต้องฆ่าครอบครัวตัวเองเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะที่จริงเข้ามาจากครอบครัวที่ว่าก็ครอบครัวธรรมดาค่ะแบบว่าไปโรงเรียนเพื่อนก็เห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้แจ่มใสล่าเริงเป็นปกตินะคะและเด็กผู้หญิงคนนี้น่ะชอบฟังเพลงฮาร์ดร็อกพังร็อกอะไรอย่างนี้และจู่ๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเด็กผู้หญิงคนนี้เริ่มแต่งตัวใส่ชุดดำทาอายไลเนอร์หนาๆขอบตาค่ะเขียนหนาๆแล้วชอบฟังเพลงพวกนี้และชอบดูพวกหนังแวมไพร์ซึ่งเด็กคนนี้มีวันหนึ่งก็ได้ไปที่คอนเสิร์ตไปดูพวกพังร็อกคอนเสิร์ตนะคะก็เลยไปเจอแฟนซึ่งผู้ชายคนนี้อายุ23 ปีซึ่งแก่กว่ามาค่ะพี่ติ๋มขอเล่าเรื่องประวัติผู้ชายคนนี้ก่อนนะคะผู้ชายคนนี้นะเขามาจากครอบครัวที่แตกแยกกันพ่อแม่เลิกทางกันเขาก็เลยอยู่กับแม่ซึ่งแม่ก็เป็นคนที่ติดเหล้าและแม่ก็เป็นคนที่ติดเหล้าไม่พอก็มีแฟนใหม่และแฟนใหม่ก็ชอบตบตีเด็กผู้ชายคนนี้ด้วยค่ะและบางครั้งน่ะจะไล่เด็กออกไปให้อยู่ที่มืดมันเลยทำให้เด็กคนนี้มีปมด้อยพอเขามีปมด้อยมาเวลาไปโรงเรียนเขาก็โดนเรียกชื่อโดนเพื่อนล้อซึ่งกลายเป็นคนที่ว่าเหมือนเป็นเด็กมีปมด้อยค่ะเขาก็เลยชอบเป็นพวกที่ว่าชอบจินตนาการตัวเองว่าตัวเองเป็นแวมไพร์อะไรไปอย่างนี้ค่ะซึ่งตรงกับเด็กผู้หญิงคนนี้ซึ่งพอทั้งสองคนได้เจอกันเขาก็ชอบพอกันก็เหมือนกับว่าวิรักกันเลยค่ะเพราะว่าชีวิตการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความคิดของเขาทั้งสองคนนี่เหมือนกันมากค่ะเขาก็เลยชอบพอกันคือว่าอินเลิฟกันเลยค่ะซึ่งผู้ชายอายุ23เด็กหญิง12 ปีนะคะซึ่งพอพ่อแม่ฝ่ายหญิงรู้เรื่องก็ห้ามปรามไม่ให้คบกันเพราะว่าดูท่าทางผู้ชายแล้วโอ้โหท่าทางน่ากลัวพ่อแม่ก็เลยห้ามให้คบซึ่งทำให้เด็กผู้หญิงคนนี้โกรธแค้นมากนี่แหละค่ะมันเป็นจุดให้มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นพอหลังจากตำรวจหาเด็กผู้หญิงอายุ12 ปีไม่เจอซึ่งทุกคนก็คิดว่าโอเคเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นจากผู้ชายอายุ23เป็นคนวางแผนแน่นอนแต่ผิดค่ะตำรวจผิดจริงๆค่ะซึ่งตำรวจเข้ามาไฟล์เอาได้ทีหลังในคอมพิวเตอร์ที่เด็กผู้หญิงคนนี้แท็กหาแฟนนะคะก็เลยรู้ว่าคนที่เป็นมัสเตอร์มายด์คือเด็กผู้หญิงเพราะเด็กผู้หญิงเป็นคนวางแผนเลยค่ะว่าถ้าไม่มีพ่อแม่พวกเราความรักก็ความรักก็ไม่มีใครมาห้ามได้ก็จะอยู่ด้วยกันแบบว่าสมบูรณ์ซึ่งเขาก็เลยบอกว่าถ้าพ่อแม่ตายความรักเราจะสมหวังเราได้อยู่ด้วยกันนั่นโดยไม่มีอะไรมาขัดขวางซึ่งฝ่ายชายก็บอกว่าโอเคตามที่เธอพูดและเด็กผู้หญิงเวลาไปโรงเรียนเขาก็จะพูดนะคะน้อง
ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าจะฆ่าพ่อฆ่าแม่วางแผนจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ซึ่งเพื่อนๆที่อยู่โรงเรียนน่ะได้ยินกันหมดทุกคนแต่ไม่มีใครเชื่อก็คิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้พูดเล่นใช่ไหมคะจนกระทั่งพอเรื่องมันเกิดขึ้นซึ่งคนที่หาศพเจอนี่เป็นเด็กผู้ชายข้างบ้านซึ่งกำลังจะเดินทางไปเล่นกับน้องชายอายุ8 ขวบพอเข้าไปถึงก็บ้านมันเงียบใช่ไหมคะน้องเขาก็เลยไปส่องตรงหน้าต่างก็เลยเห็นศพก็เลยรีบวิ่งมาบอกพ่อแม่ก็เลยโทรหาตำรวจนี่แหละค่ะตำรวจเลยรู้ผลสุดท้ายก็ภายใน24 ชั่วโมงเขาก็จับได้ทั้ง2 คนทั้งแฟนแล้วก็เด็กผู้หญิงซึ่งเขาก็จับส่วนผู้ชายคนนี้ถูกส่งเข้าคุกตลอดชีวิตส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ตอนที่เธอฆ่าครอบครัวเธอแค่อายุ12 ปีมันก็เลยทำให้เขาต้องไปเข้าคุกอีกแบบหนึ่งที่ว่าสำหรับเด็กใช่ไหมคะจนกระทั่งเขา16 ปีถึงไปติดคุกอีกอย่างหนึ่งซึ่งประมาณ2016คิดว่า2016นะคะถ้าจำไม่ผิดเด็กคนนี้ก็ออกจากคุกค่ะซึ่งก่อนที่เขาจะออกจากคุกตำรวจเขาก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้รู้สึกตัวแล้วว่าการกระทำของเธอเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ผิดที่เธอฆ่าพ่อแม่ซึ่งเธอก็ทำตัวอย่างดีนะคะแล้วช่วงตอนที่เด็กผู้หญิงยังไม่ออกจากคุกทั้ง2 คนยังติดต่อส่งจดหมายหากันตลอดนะคะแต่ทั้ง2 คนไม่สำนึกเลยค่ะว่าที่ตัวเองกระทำไปนี่คือสิ่งไม่ดีเขาก็ติดต่อกันแล้วเขาเขียนจดหมายหากันบอกว่าถ้าออกจากคุกออกไปทั้ง2 คนจะแต่งงานกันซึ่งพอเด็กผู้หญิงคนนี้ออกจากคุกมาเขาก็ยังติดต่อกันอยู่นะคะแต่ผู้ชายนี่คงจะไม่ได้ออกจากคุกหรอกค่ะเพราะเขาบอกว่าคงติดคุกตลอดชีวิตส่วนเด็กผู้หญิงน่ะซึ่งประเทศนั้นพอออกจากคุกมาพอถ้าคุณทำความดีอะไรอย่างนี้คุณจะไม่มีประวัติในนั้นเลยค่ะซึ่งมันต่างจากอเมริกามากนะคะที่อเมริกาถ้าคุณติดคุกนี่ประวัติติดคุกของคุณจะอยู่คุณตลอดชีวิตเลยค่ะถ้าคุณไปทำงานที่ไหนเพราะว่าที่เมืองนอกเวลาคุณไปสมัครทำงานไม่ว่างานใดๆทั้งสิ้นส่วนมากเขาจะเช็ค your background นะคะเขาจะรู้ทันทีว่าคุณเป็นยังไงมายังไงซึ่งประเทศนั้นน่ะถ้าคุณทำความดีอะไรอย่างนี้เขาก็จะไม่มีประวัติให้ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เคยฆ่าคนมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในสมองเขายังคิดได้หรือว่าอะไรนะครับซึ่งสำหรับพี่ติ๋มคิดว่ามันไม่ดีนะคะมันน่าจะอยู่ในประวัติตลอดชีวิตของเด็กคนนั้นนะคะแต่อย่างว่าแหละค่ะแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะคะเอาละค่ะน้องๆซึ่งพี่ติ๋มคิดว่าเด็กก็คือเด็กผู้หญิงคนนั้นอาจจะเด็กมากและเขาช่วงที่เขาติดผู้ชายคนนี้เขาจะชอบดูพวกแวมไพร์แล้วคิดว่าตัวเองเป็นแวมไพร์แม้ทั้งผู้ชายเองค่ะก็คิดว่าตัวเองเป็นแวมไพร์ซึ่งเขาจะแขวนซึ่งสร้อยคอที่เขาแขวนเนี่ยจะมีหลอดเลือดซึ่งเราไม่รู้ว่าหลอดเลือดอะไรนะคะเขาจะแขวนในคอเหมือนเขาว่าเขาเป็นแวมไพร์อย่างนี้ครับคือว่าอาจจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ค่ะซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คงจะอันนั้นด้วยเหมือนกันค่ะก็นั่นแหละค่ะที่พี่ติ๋มเล่าให้ฟังก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่น่าสงสารนะคะแทงแม่12 แผลไม่รู้แทงพ่อเท่าไหร่ค่ะแล้วกลับขึ้นไปข้างบนคนที่กลับขึ้นไปข้างบนไปฆ่าน่ะคือผู้หญิงนะคือเด็กผู้หญิงนะคะไปฆ่าน้องตัวเองซึ่งความรักนะคะน้องๆมันโอ้โหถ้าใช้ให้ถูกทางมันก็ดีไปนะคะถ้าใช้ให้ผิดทางนี่หมดอนาคตหมดชีวิตซึ่งพี่ติ๋มคิดว่าการฆ่าคนนะโหคุณต้องเป็นคนที่ใจดำมากๆนะคะที่จะจับมีดหรือจับอะไรมาแทงคนมาฆ่าคนซึ่งคนที่คุณฆ่าเป็นพ่อแม่ของคุณเองโอ้โหแสดงว่าใจดำมากค่ะซึ่งเรื่องเด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็พูดกันแค่นี้นะคะก็จบแค่นี้ค่ะคือเขาไม่ได้พูดต่อว่าหล่อนไปดำเนินชีวิตอย่างไงบ้างเขาพูดก็จบแค่นี้ค่ะซึ่งพี่ติ๋มก็เล่าตามที่ในหนังสือพิมพ์เขาลงกันนะคะซึ่งถ้าน้องๆชอบเรื่องลูกฆ่าพ่อแม่นี่มีเยอะมากค่ะและอาทิตย์หน้าพี่ติ๋มจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งค่ะซึ่งเรื่องนี้ทำให้พี่ติ๋มโอ้โหพอพี่ติ๋มดูในทีวีนะน้องๆดูในทีวีเสร็จแล้วพี่ติ๋มมาอ่านโอ้
มันทำให้พี่ติ๋มเศร้าใจมากสงสารแม่คนนี้มากเลยน้องๆครับโอ้โหมันมีประมาณ4-5เรื่องที่ว่าโหดมากที่เป็นเด็กผู้หญิงนะคะเองที่ว่าฆ่าพ่อแม่ตัวเองแล้วฆ่าแม่ซิงเกิลมามด้วยโอ้โหโหดมากค่ะซึ่งพี่ติ๋มเห็นในทีวีเนาะเขามาลงทีวีแล้วก็เราก็อ่านในหนังสือด้วยในประวัติโอ้โหสงสารคนเป็นแม่มากเลยค่ะเพราะความรักลูกโอ้ย อย่างว่าล่ะค่ะคนเราเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราเกิดมาเราจะมีเขาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราเลี้ยงเขามาพอเขาโตมาเขาจะมาฆ่าเราซึ่งอันนี้ก็ไม่มีใครรู้อนาคตจริงๆนะคะซึ่งก็น้องๆคนไหนที่อายุยังเด็กๆอยู่ถ้าได้ฟังเรื่องนี้ก็อ่าให้รักพ่อรักแม่นะคะอย่าเอาความรักมาตัดสินมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองนะคะยังไงก็ใช้สติใช้ความคิดนะคะเพราะว่ายังเด็กกันความรักน่ะ ปล่อยให้มันมาธรรมชาติจะดีกว่านะคะน้องค่ะอย่าวิ่งอย่าดิ้นรนไปออกวิ่งหาตามหาเลยเพราะว่ายิ่งเราวิ่งตามหาคนที่เจ็บตัวยิ่งคือเราคนที่เสียตัวคือเราคนที่เสียเปรียบคือเราเพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆให้คนที่เป็นของเราให้เข้ามาเองแล้วเราจะมีความสุขเราจะมีแต่ความสุขในชีวิตการแต่งงานถ้าเจอคนที่ไม่ใช่โอ้โหโคตรลำบากเลยนะคะทั้งเจ็บใจทั้งเสียเนื้อเสียตัวลำบากชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีเพราะฉะนั้นคนไหนที่ว่ากำลังคิดมองหาคู่น่ะปล่อยให้เป็นธรรมชาติให้เบื้องบนเขาส่งมาให้ถึงเวลามันมาเองค่ะอย่าดิ้นรนอย่าวิ่งอย่าหาอย่าเสาะอย่าแสวงหาค่ะเพราะว่าถ้าคุณเสาะแสวงหาคุณจะไปเจอคนที่ไม่ใช่แล้วถ้าคุณเจอคนที่ไม่ใช่น่ะมันจะนำความชิบหายมาสู่ชีวิตตัวเองเอาละค่ะน้องๆก็ยังไงก็พี่ติ๋มหวังว่าเรื่องนี้คงเตือนสติหลายๆคนนะคะคนไหนที่ฟังดูอยู่ที่มีลูกก็ค่อยๆระวังนะคะก็ถ้าจะหักห้ามเด็กก็ค่อยๆดูลูกของเราเองด้วยค่ะว่าเด็กของเราเป็นแบบไหนบ้างเพราะว่าเด็กสมัยนี้มันมีหลายอย่างมันมีออนไลน์มันมีอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างซึ่งเทคโนโลยีโซเชียลมันเยอะเกินไปซึ่งเราเป็นพ่อเป็นแม่ไม่สามารถครอบครองดูได้ตลอดเวลาค่ะเพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็ค่อยๆพูดกันนะคะเพราะเด็กสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยพวกเราเป็นเด็กซึ่งมันจะต่างกันค่ะเอาละค่ะน้องๆค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะคะถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งไอคอนนะคะจะได้รู้ว่า next video พี่ติ๋มมีอะไรจะมาโอ้ยพูดไม่ถูกจริงๆค่ะนี่ก็ตื่นเต้นนะคะขนาดพูดมาหลายคลิปไปยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะเอาละค่ะน้องๆค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ